วันนี้พิเศษจริงๆครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาทดลองขับ Honda Civic ใหม่นะครับโฉมปี 2016 นะครับเป็น All New นะฮะเป็นโมเดลเชนที่ทุกคนเนี่ยถามถึงนะครับวันนี้พิเศษนะฮะจะได้ขับทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็เครื่อง 1.8 ลิตรนะฮะในเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่จะเค้นสมรรถนะของรถออกมานะครับมีทั้งทางตรงทางคดเคี้ยวนะฮะเส้นทางจากภูเก็ตไปจังหวัดกระบี่นะครับวันนี้ก็จะได้ลองแล้วนะฮะจะลองทั้ง2รุ่นเลยนะครับแล้วก็หลายๆคำถามที่หลายๆคนฝากถามมาในFacebook ของรายการนะครับที่ Drive Auto Blog นะฮะแล้วก็ที่เว็บไซต์driveautoblog.com วันนี้นะฮะผมจะมาไขคำตอบให้ท่านผู้ชมนะฮะไม่อยากให้พลาดเชิญติดตามได้เลยครับครับและนี่คือหน้าตาของ All New Civic นะครับรูปโฉมภายนอกนะฮะผมคงไม่ต้องเจรไนนะฮะเพราะว่ายอดขายยอดจองแบ็กออเดอร์ตอนนี้ไปไกลมากๆนะครับใครรักก็ต้องรอนะฮะแสดงว่านะฮะลูกค้าชาวไทยนะครับลูกค้าให้การตอบรับโฉมนี้นะฮะมากๆนะครับเพราะว่าใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นยาวขึ้นกว่า FB เยอะมากนะครับทั้งลูกค้า Civic ลูกค้า Honda น่าจะพึงพอใจแล้วในความเป็น Civic บางคนบอกว่ามันไม่ใช่ Civic มันใหญ่เกินนะครับก็เรียกร้องความใหญ่คราวนี้ใหญ่แล้วครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับเขาจะมีเป็นซิกเนเจอร์ของ Honda นะฮะรถ Honda รุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตัวรูปโฉมนะฮะส่วนตัว RS นะฮะตัวท็อปก็จะเป็นหลอดไฟหน้าเนี่ยจะเป็น LED ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นทั้ง Daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ซ่อนอยู่ข้างบนนะครับแต่ถ้าเป็นตัว 1.8 ลิตรนะครับจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับก็สวยแล้วก็ดูหรูนะครับก็จะไม่มีหลอดแบบรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะใน Civic ทั้งหมดที่ขายในเมืองไทยนะครับข้างหน้าก็มีโคมไฟตัดหมอกมาให้นะครับก็สวยงามแล้วก็โดดเด่นนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเรื่อง Aerodynamic นะฮะต่ำลงไป 20 มิลลิเมตรมีผลมากๆในเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็ความสวยงามเส้นสายแล้วก็ในเรื่องของเสียงลมนะฮะรวมถึงอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงCivic โฉมนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะฮะก็คือไฟหลีตรงหน้าซุ้มล้อนะครับเหมือนรถยุโรปราคาแพงๆมากๆนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Civic Gen 10 นะครับล้อแม็กนะฮะ Civic 4 เกรดนะครับล้อแม็กลายไม่ซ้ำกันเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นตัว RS นะฮะตัวท็อปก็ยางติดรถนะฮะ21550 R17 ก็กะว่าเฟิร์มมากๆนะครับก็กะว่าท่านต้องเอาไปซิ่งแน่ๆนะฮะแล้วที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเข้ามาจากโฉมที่แล้วก็คือตัวนี้ครับโครมนะฮะเหนือกรอบของกระจกบานประตูนะครับก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับแล้วก็เนี่ยฮะด้านข้างนะครับให้ดูรูปโฉมว่าพอมันต่ำลง20มิลลิเมตรแล้วนะฮะมันเหมือนกับรถคูเป้นะครับแต่ตัวนี้เป็นซีดานนะฮะแต่เส้นสายของมันนะครับดูจากด้านข้างเหมือนคูเป้นะครับที่ลาดจากด้านหน้าไปจนถึงหลังคาแล้วก็กระจกด้านท้ายนะครับกระจกหลังนะฮะรถเนี่ยลาดลงนะครับทำให้รถเนี่ยเป็นสปอร์ตมากๆครับมาดูด้านท้ายของ All New Civic นะฮะก็จะเห็นว่าไฟเบรกนะครับไฟท้ายนะฮะเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับโดดเด่นมาแต่ไกลนะฮะยิ่งกลางคืนนี่สว่างสวยมากๆนะครับเขาจะมีไฟนำทางมาก็เป็นหลอด LED เหมือนด้านหน้านะฮะจะมีหลอดเดียวที่ยังเป็นหลอดแบบเดิมนะครับก็คงเป็นไฟเลี้ยวนี่แหละผมว่าแฟน Honda นะครับจะไปแต่งน่าจะเป็นหลอดนี่แหละที่จะต้องเปลี่ยนก่อนนะฮะตัว RS นะครับก็จะมีสปอยเลอร์ติดมาให้เลยแต่ถ้าท่านเอาตัวอื่นนะครับอย่างเช่นตัว 1.8 นะครับหรือตัวไม่มีสปอยเลอร์ติดมาเนี่ยแล้วท่านไปแต่งเป็นชุดโมดูโรสปอยเลอร์จะไม่เหมือนแบบนี้นะครับจะสั้นกว่านี้แล้วก็สูงกว่านี้แล้วก็มีตัวดักเทลนะฮะวัยรุ่นชอบแบบดักเทลมีให้เลือกอันนั้นโมดูโรไปลองดูแต่ผมว่าถ้าท่านจะเบิกศูนย์นะครับอะไหล่แท้ตัวนี้ก็ทำได้เพราะยังไงก็ต้องเจาะอยู่ดีคือสปอยเลอร์ตัวนี้มันสวยกว่านะครับถ้าเอาของโมดูโรมามันจะสั้นนะฮะมีไฟเบรกมาให้แล้วก็เนี่ยฮะขนาดของห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับความจุมากกว่ารุ่นเดิมนะฮะมากกว่าประมาณ 20% นะครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะฮะใหญ่ขึ้นก็โอเคนะครับมองดูเหมือนเล็กๆใช่ไหม
ถ้ามองดูว่ามันสั้นแค่นี้นะครับแต่ด้วยเส้นสายฮะเขาทำให้เป็นคูเป้นะครับทำให้ภายในมันกว้างขึ้นด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับครับนี่คือภายในของ All New Civic นะครับหลายๆคนเห็นแล้วแหละนะฮะผมมาพิจารณาให้ดูอีกทีก็คือมีชุดเกียร์นะครับคอนโซลกลางนะฮะเป็น High Deck นะครับยกสูงขึ้นมาคล้ายๆกับ Honda HR-V นะครับเราอาจจะคุ้นนะฮะพออยู่ใน SUV แล้วมันก็จะดูธรรมะทแมงเนาะแต่คราวนี้มาอยู่ในซีดานนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมอาจจะมองว่ามันทำให้รถดูอึดอัดคับแคบนะครับเราไม่คุ้นกับมันมากกว่าแต่อนาคตผมว่ารถซีดานอาจจะทำไฮเด็กซ์ยกสูงแบบนี้หมดนะครับใส่แก้วได้2 ใบตรงนี้เลื่อนได้เป็นที่วางแขนนะครับแล้วก็นี่ครับที่ให้เข้ามาเพิ่มเข้ามาก็คือเบรกมือไฟฟ้านะครับมีเบรกโฮด้วยตรงนี้มีประโยชน์มากๆเบรกโฮเดี๋ยวเล่าให้ฟังมีอีคอนโหมดนะครับบังคับควบคุมอยู่นี่คันเกียร์แบบสั้นแบบสไตล์สปอร์ตนะครับแต่ไม่มีบวกลบตรงนี้เพราะมันมีอยู่ที่ Pedal Shift นะครับที่อยากให้ดูอย่างหนึ่งนะครับก็คือนะฮะปุ่มตรงนี้นะครับชุดสีดำนะฮะที่เขาทำไว้แต่ไม่มีปุ่มนี่ก็ทำไว้รองรับสำหรับบางประเทศที่มีซันรูฟขายนะครับสำหรับเมืองไทยไม่มีครับแต่เขามีชุดสวิตช์ไว้ให้นะฮะแต่ของเราไม่มีแล้วก็เนี่ยครับปุ่มพุชสตาร์ทอยู่ข้างขวานะครับนี่ผมกดสตาร์ทรีโมทอันใหญ่นะครับมีเปิดปิดมีเปิดรถนะครับวอร์มเครื่องวอร์มแอร์จากข้างนอกแอร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายนะฮะที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือตัวอินเทอร์เฟซเนี่ยสวยงามนะครับผมรู้สึกว่ามันตอบสนองกับมือของเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะฮะปกติเนี่ยพอเราใช้ตัวหน้าจอสัมผัสตัวเนี่ยของ Honda เนี่ยผมว่ามันช้าแต่คราวนี้เนี่ยมันลื่นติดมือนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay ด้วยนะครับ Air Auto นี่ใช้งานสะดวกนะฮะมีอะไรอีกล่ะปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนี่หน้าจอตัวนี้นะครับที่จะดูมาตรวัดต่างๆนะครับยกมาอยู่บนนี้หมดแล้วไม่ได้มีหลายจอเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะคราวนี้หน้าปัดเนี่ยไม่มีเข็มนะครับเป็นดิจิตอลสำหรับรอบเครื่องแล้วก็ความเร็วนะฮะแล้วก็จะยกในส่วนการแสดงค่าต่างๆมาอยู่นี่มีบูสต์เทอร์โบด้วยนะครับเจ๋งมากๆนะฮะดูชื่อเพลงดูอะไรอยู่ที่นี่หมดเลยอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะฮะเนวิเกเตอร์นะครับรับโทรศัพท์อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับคราวนี้ก็ไม่ต้องพะวงนะฮะใช้สมาธิกับการขับขี่ได้ดีขึ้นอันนี้เป็นภาพรวมนะครับคุณภาพเนื้องานนะครับเขาบอกหนานุ่มขึ้นนะฮะท่านก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับแล้วก็มุมมองต่างๆดีครับเสา A เล็กนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าก็เลือกเอารถมันใหญ่ที่นั่งต่ำลงนะฮะต่ำกว่าเดิมเยอะนะฮะท่านก็ปรับขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวท็อปได้เบาะหนังคุณภาพดีสไตล์สปอร์ตนะครับสวยงามเดี๋ยวผมนั่งเบาะหลังให้ดูครับผมลองอยู่ในตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังนะฮะของ All New Civic นะครับก็กว้างขึ้นนะฮะดูการท่านั่งแล้วกันนะครับผมสูง180เซนติเมตรเฮดรูมเหลือเยอะนะครับช่วงขาเหลือเยอะนะฮะเบาะอาจจะสั้นหน่อยนะครับก็ขยับนะครับแล้วก็แต่ที่ไม่ค่อยชอบก็คงเป็นตัวนี้ครับที่เป็นแผงพลาสติกนะครับตัวนี้พอมันถูกตัวเรานะเรานั่งเนี่ยผิวสัมผัสมันไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ถ้ามันนุ่มไปหน่อยก็จะดีตัวนี้มันเป็นพลาสติกชิ้นเดียวขึ้นมาต่อกันนะครับก็การรอยขีดข่วนกันเราขูดกันเบาะขาดก็แล้วแต่ประโยชน์ของมันเนาะแต่เราก็จะติดว่าถ้ามันเป็นนวมเป็นหนังก็จะดีสำหรับตรงนี้นะครับเพราะว่าแขนเราเนี่ยต้องถูนะครับนะฮะแล้วก็มีที่วางแขนนะฮะแล้วก็หมอนรองศีรษะยกมาก็นั่งก็โอเคนะครับหัวก็เกือบจะชิดเหมือนกันนะครับต้องลองนั่งดูนะครับตรงนี้แล้วแต่คนชอบตรงนี้เป็นเรื่องของดีไซน์เขาตั้งใจให้ออกมาแบบนี้นะครับรถก็ดูสปอร์ตดีนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันครับในทริปนี้นะครับผมได้ทดลองขับ Civic โฉมใหม่นะฮะทั้ง2เครื่องยนต์ที่สมรรถนะแตกต่างกันมากนะครับทั้งเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างจึงเป็นความยากลำบากของแฟน Civic นะฮะถ้าต้องตัดสินใจว่าจะเลือกคบกับใครนะครับเพราะมีปัจจัยให้คิดคำนวณมากมายทั้งเรื่องของความต้องการใช้งานจริงสมรรถนะออปชั่นและราคาจำหน่าย
Civic โฉมนี้เป็น Civic สายย่อครับคือต้องย่อตัวลงไปนั่งในรถสักหน่อยนะฮะจากการดีไซน์ให้ตัวรถเนี่ยต่ำลงนะฮะก็เข้ากับรูปลักษณ์ความสปอร์ตของรถดีครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยต่ำประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและช่วยให้ห้องโดยสารมีความเงียบลงนะฮะนอกเหนือจากการเพิ่มในส่วนของอินซูเลเตอร์หรือพวกวัสดุดูดซับเสียงเข้าไปอีกเต็มคันเลยนะครับทั้งในส่วนของผนังห้องเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนที่จะต้องมีลมปะทะนะครับกระจกบางบานนะครับก็หนาเป็นพิเศษนะฮะและในส่วนของช่องว่างต่างๆนะฮะที่อาจจะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นได้นะครับจากลมที่แทรกเข้าไปเขาก็จะติดวัสดุดูดซับเสียงเข้าไปนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะที่จะไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเครื่องปรับอากาศนะครับด้วยกุญแจรีโมทถือว่าเจ๋งมากๆนะฮะหรือเรียกว่า Engine Remote Start นะฮะเราจอดรถตากแดดไว้นะฮะเมื่อเดินมาถึงใกล้ๆรถเนี่ยเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนะครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศก็จะทำงานด้วยนะครับเป็นการวอร์มเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ลดอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับเพราะแอร์ทำงานแล้วก็เวิร์กมากๆตัวนี้และก็เป็นใน4 segment คันแรกนะครับที่ให้ระบบนี้มานะครับและระบบ Push Start นะครับก็ให้มาด้วยนะครับเป็นปุ่ม Start เครื่องยนต์ให้มาทุกเกรดเลยนะฮะทั้ง4เกรดส่วนภายในนะฮะก็เฉพาะตัว E ที่เป็นเบาะผ้านะครับถ้าเป็นตัว 1.8 EL แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตกแต่งภายในคอนโซลแบบเปียโนแบ็กนะฮะแล้วก็วัสดุหุ้มเบาะก็เป็นหนังแท้ผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเทอร์โบก็จะมีแต่สีดำนะฮะส่วนถ้าเป็นตัว 1.8 ลิตรเนี่ยจะเลือกได้นะครับแต่จะแมทช์กันนะครับขึ้นอยู่กับว่าภายนอกรถเป็นสีอะไรนะครับภายในก็จะเป็นสีนั้นนะครับเช่นภายนอกเป็นสีเข้มนะฮะตัว 1.8 ลิตรก็จะมีภายในสีเบจให้เลือกด้วยนะครับหรือถ้าข้างนอกเป็นสีอ่อนภายในก็อาจจะเป็นสีดำอย่างนี้เป็นต้นส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับก็อย่างเช่น Cruise Control นี่ก็มีให้นะครับไม่มีแค่ตัว E แค่นั้นเองแต่ถ้าเป็น Paddle Shift นะฮะเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับมีเฉพาะตัว Turbo RS นะครับตัว 1.5 Turbo ก็ไม่มีนะฮะมีเฉพาะตัว RS ที่เป็นตัวท็อประบบปรับอากาศอัตโนมัติทุกรุ่นนะครับแต่ถ้าแยกซ้ายขวานี่เฉพาะตัวเทอร์โบนะฮะเบาะคนขับนะฮะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับแต่ถ้าเป็นตัว E นะฮะก็ยังเป็นแมนนวลอยู่แล้วถ้าเป็นตัวเทอร์โบนะครับได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยแต่ตัว RS นี่เท่นะในส่วนของพวกแป้นเหยียบคันเร่งนะฮะแล้วก็แป้นเบรกเป็นแบบสปอร์ตนะครับเป็นเฉพาะตัว RS ดูแล้วเหมือนรถแข่งเลยทีเดียวระบบ Entertainment นะฮะก็ถ้าเป็นตัวท็อปนี่จะมี Navigator มาให้คือตัว Turbo RS และ3เกรดบนนะครับรองรับ Apple CarPlay รองรับระบบการสั่งงานด้วยเสียง Siri ด้วยนะครับแล้วก็สมาร์ทโฟนอื่นก็เชื่อมต่อได้เช่นกันนะครับไม่มีปัญหามีช่อง USB 2 พอร์ตนะครับแล้วก็มี HDMI ให้ด้วยนะครับไม่มีแค่ตัวล่างแล้วก็ลำโพงนะครับ8 ตัวคุณภาพเครื่องเสียงถือว่าพอใช้ครับเท่าที่ลองฟังดูพอใช้ระบบความปลอดภัยนะครับจัดเต็มจริงๆนะฮะแต่ก็ไล่เรียงนะครับตามเกรดตามราคารถด้วยอย่างตัวท็อปเนี่ยก็ได้ตัว Honda Lane Watch นะฮะกล้องถอยนี่มี3เกรดนะครับแต่เบรกมือไฟฟ้ามีให้ทุกตัวระบบออโต้เบรกโฮก็มีให้ทุกตัวนะครับตัวนี้เจ๋งมากๆนะฮะอย่างพอเราขับมาถึงไฟแดงใช่ไหมฮะเราจอดนะครับแล้วก็กดออโต้เบรกโฮไว้นะครับก็ยกเท้าได้เลยนะฮะรถก็เบรกไว้ให้แล้วถ้าเกิดไฟเขียวนะครับก็เหยียบต่อไปได้เลยนะครับรถก็จะปลดเบรกนะฮะแล้วก็ไปต่อได้เลยตัวนี้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับถุงลมคู่หน้านะฮะแล้วก็ถ้าเราเบรกกระทันหันนะครับก็มีไฟเบรกฉุกเฉินติดให้อัตโนมัตินะครับส่วนตัวท็อปนี่จัดเต็มมากๆนอกจากถุงลมคู่หน้าใช่ไหมฮะถุงลมด้านข้างทั้ง2ฝั่งเลยนะครับคู่หน้าม่านถุงลมด้านข้างอีกด้วยนะครับม่านนิรภัยรอบคันนั่นเองนะฮะส่วนอะไรที่เป็นเหมือนมาตรฐานของรถในเจเนเรชันนี้อย่างเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง VSA นะครับพวกนี้ก็ได้มาทุกรุ่นเหมือนกันนะครับระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันนะให้ Hill Start Assist ก็ได้มาเหมือนกันนะครับและยังมีเพิ่มเติมนะครับคือระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถนะครับก็เผื่อท่านลืมกดล็อกรถนั่นเองนะฮะพ
ผมลองขับรุ่นเครื่องยนต์ 1.8 EL นะฮะเป็นลำดับแรกนะครับราคาจำหน่ายในไทย 959,000 บาทนะครับให้กำลังสูงสุด 141 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดที่ 174 นิวตันเมตรที่ 4,300 รอบต่อนาทีและยังรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E85 ด้วยนะครับบุคลิกของรถสุภาพนุ่มนวลนะฮะ Honda เซ็ตรถมาเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นรถใช้งานจริงด้วยนะฮะใช้เกียร์ CVT ที่ทำงานลื่นไหลส่งต่อกำลังได้ดีอัตราเร่งก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรบล็อกนี้นะฮะช่วงล่างออกแนวนุ่มนวลแต่มุมมองการขับก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่าถ้านั่งเนี่ยสปอร์ตมากๆนะฮะก็จะสปอร์ตกว่ารถซีดานที่เราเคยคุ้นเคยกันนะฮะเมื่อกระโดดมาลองขับ 1.5 Turbo RS นะฮะตัวท็อปเลยนะครับใช้เครื่องยนต์ VTEC Turbo 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 173 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีนับว่าเรียกแรงม้าได้เร็วมากนะครับในรอบเครื่องยนต์กลางๆนะฮะแรงบิดสูงสุด 220 นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียง 1,700 ถึง 5,500 รอบต่อนาทีนะครับเพราะว่ามีเทอร์โบมาช่วยบูสต์ผมลองคลิกดาวน์ลงไปแบบนี้ครับถึงจะเรียกว่าหลังติดเบาะหน้าหงายเบาๆเสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆเมื่อเลือกมาตรวัดแสดงเกจวัดบูสต์เทอร์โบจะเห็นว่าเมื่อรถไต่ความเร็วจนลอยตัวแล้วนะครับเทอร์โบก็จะถอยให้เองไม่ต้องกลัวพังครับสมองกลของรถฉลาดมากไม่บูสต์แช่เอาแค่เรียกใช้ต้องมาตัวท็อปได้ Honda Lane Watch มาด้วยนะครับตบไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะมีภาพจากกล้องมองหลังฝั่งกระจกด้านซ้ายฉายภาพปรากฏบนหน้าจอทัชสกรีนเหมาะมากสำหรับเมืองไทยครับที่จะมีรถมอเตอร์ไซค์แทรกซ้ายขึ้นมาในขณะเลี้ยวโดยเราไม่ต้องหันไปมา2ฝั่งนะครับแค่มองทางขวาไว้สลับกับชำเลืองมองจอดิสเพลย์เสียงเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบเบามากครับรอบเดินเบานี่ได้ยินแต่เสียงของคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานเบาๆเครื่องแรงมากครับตัวนี้แรงจนแอบน่ากลัวยิ่งเลือกการแสดงผลวัดบูสต์เทอร์โบจากหน้าปัดยิ่งได้อารมณ์แบบรถซิ่งสามารถดูได้ครับว่าเทอร์โบบูสต์ตอนไหนถอยช่วงใดพวงมาลัยยังคงแม่นยำทุกย่านความเร็วเกียร์ CVT ใช้คนละลูกกับเครื่อง 1.8 ลิตรตัวไม่มีเทอร์โบนะฮะเพราะลูกนี้จะทนทานต่อการใช้งานหนักร่วมกับเครื่องยนต์เทอร์โบมากกว่าที่น่าประทับใจคือช่วงล่างของรุ่น 1.5 เทอร์โบเนี่ยได้สปริงที่แข็งขึ้นมานิดหน่อยและโชคอัพที่รีบาวด์หนืดขึ้นมานะฮะเกาะถนนแบบนิ่งๆเนียนๆเลยฮะขนาดและการจัดวางรายละเอียดของช่วงล่างนะฮะแม้จะเหมือนตัว 1.8 ลิตรนะครับแต่พาร์ทนัมเบอร์เนี่ยในส่วนของโชคอัพและก็สปริงเนี่ยคนละตัวกันสรุปทำไมคาแรคเตอร์ของรถยนต์ 2016 All New Honda Civic รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC 1.8 ลิตรและเบนซินเทอร์โบ VTEC 1.5 ลิตรถึงต่างกันมากนะฮะนั่นเพราะนอกจากเครื่องยนต์ที่ทำงานคนละแบบแล้วนะครับเกียร์ก็คนละลูกกันด้วยนะครับอัตราทดเกียร์แตกต่างกันและอัตราทดเฟืองท้ายก็ไม่เท่ากันแต่ทั้งหมดก็เพื่อให้รถทั้ง2เครื่องยนต์นะครับออกตัวไม่อืดนะฮะและใช้งานได้ในทุกเงื่อนไขอีกทั้งช่วงล่างก็คนละชุดนะฮะในส่วนของโชคอัพและสปริงแต่บอกก่อนครับว่าช่วงล่างดีมากทั้งคู่นะฮะทีม R&D ของ Honda นะฮะลงแรงกับช่วงล่างเยอะมากๆนะครับทั้งการปรับองศานะฮะและการจัดวางองค์ประกอบของช่วงล่างนะครับเป้าหมายก็คือเกาะถนนดีเยี่ยมลดแรงสั่นสะเทือนและขับสนุกกว่าคู่แข่งในตลาดแต่ถ้าชอบนุ่มนวลนะครับงบไม่แรงราคาต่ำล้านก็มองได้แค่รุ่น 1.8 ลิตรนี่ครับเป็นรถ 4 segment ที่ไร้ทิฏฐิจริงๆฮะเครื่องแรงเกียร์สมูทช่วงล่างนิ่งภายในกว้างขวางแล้วไปเลือกช็อปของแต่งโมดูโลเอาก็ได้บางชิ้นดูแล้วน่าใช้และทำให้รถเท่ขึ้นไปอีกครับแต่ถ้ามีกำลังทรัพย์สักหน่อยนะฮะผมก็ไม่รีรอเช่นกันนะครับที่จะเชียร์ให้ลงทุนกับรุ่นเทอร์โบ 1.5 ลิตรนะฮะเพราะว่ารถขับสนุกเกียร์ลูกใหญ่สำหรับรองรับการส่งกำลังของเครื่องยนต์เทอร์โบอยู่แล้วนะครับช่วงล่างเฟิร์มแบบรถแต่งกำลังสูงสุดมาที่รอบต่ำเร่งแซงทันใจส่วนเรื่องระบบห้ามล้อนะฮะดิสเบรก4ล้อขนาดของปั๊มเบรกและจานเบรกทั้ง2เครื่องยนต์เนี่ยให้มาเท่ากันเพราะว่าทำมาเผื่ออยู่แล้วนะครับมั่นใจว่าเอาอยู่อย่างไรก็ตามฝากไว้สำหรับใครที่เล็ง Civic 1.5 Turbo นะครับแต่รู้ตัวว่ามืออ่อนหรือใครที่กลัวใจตัวเองนะครับก็ตัดใจจากเขาเสียเถอะฮะรถแรงมากนะครับแม้จะให้ระบบ Active Safety มามากมายนะครับเดี๋ยวไปไล่กันดูแล้วกันแต่การจะควบคุมรถคันนี้ให้อยู่นะครับผมว่าต้องมีทักษะแล้วก็ประสบการณ์ด้วยครับ We gotta be the best we can be
เป็นอย่างไรกันบ้างครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจนะฮะแล้วก็คลายข้อสงสัยไปได้บ้างนะครับใครที่ยังคาใจก็เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจของรายการนะครับที่ Drive Auto Blog นะครับมากดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะฮะที่ดูแล้วนะครับยังคาใจเดี๋ยวผมจะแยกสำหรับตัวเทอร์โบ 1.5 ลิตรแล้วก็ตัว 1.8 ลิตรมาเจรไนให้ท่านได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมาโดยตลอดวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ